พยายามไปทุกที่ที่ว่าเราสามารถติดตามเขาได้โดยโดยส่วนรวมก็มีผลกระทบในเรื่องการค่าศึกษาเล่าเรียนอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าขาดเสาหลักในครอบครัวมันก็มากพออยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งภรรยาของเขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรไม่สบายค่ะต้องเลี้ยงดูอีกหลายคนในครอบครัวถึงมันก็ไม่พอที่จะมาจุนเจือครอบครัวค่ะก็หวัง50-50เพื่อที่จะได้เขากลับมา